กำเนิดชีวิตแก๊งบาริโอ 18 อาชญากรข้ามชาติสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องโรดวิทเล่าเรื่องนะคะวันนี้โรสจะพามาดูเรื่องของแก๊งอาชญากรบาริโอ 18 นั่นเองค่ะหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะแต่เพื่อให้ทุกคนนะคะได้ย้อนรอยประวัติศาสตร์อาชญากรโรสจึงจัดทำเป็นซีรีส์เล็กๆนะคะเพื่อเป็นการศึกษาและเรียนรู้ว่าแก๊งนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงกันวัตถุประสงค์คืออะไรซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นซีรีส์แก๊ง EP แรกก็สามารถรับชมซีรีส์แก๊งอื่นๆที่จะตามมาอีกได้ค่ะโรสจะแบ่งเป็น9พาร์ทย่อยนะคะไปรับชมกันได้เลยค่ะ18 Street เนี่ยเป็นแก๊งที่มีต้นกำเนิดในเขตพิโกยูเนียนนะคะของลอสแองเจลิสเป็นหนึ่งในแก๊งที่มักจะถูกกล่าวถึงในบริบทข้ามชาติค่ะและมักเรียกกันว่ามาร่าซึ่งเป็นแก๊งที่มีความซับซ้อนประเภทหนึ่งเลยค่ะเนื่องจากมีอยู่ในเอลซัลวาดอร์และก็ส่วนอื่นๆของอเมริกากลาง18 Street นะคะรู้จักกันในชื่อ18 Street Barrio 18 Care 18 Mara 18 และก็ M18 ในสถานที่ต่างๆเนี่ยบทความนี้นะคะก็จะสรุปต้นกำเนิดและการอพยพการแพร่กระจายในระดับประเทศและก็ข้ามชาติของแก๊งนี้ค่ะต้นกำเนิดของแก๊ง18 Street นะคะสามารถสืบย้อนไปถึงเมืองลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียในช่วงต้นทศวรรษ 1960 ในเขตแลมพาร์ดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแก๊งนี้เนี่ยก่อตั้งขึ้นในบริเวณที่ทางด่วนของซานตาโมนิกานะคะและก็ฮาร์เบอร์ตัดกันค่ะใกล้กับ18 Street นะคะและยูเนียนอเวนิวพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยยังเป็นที่รู้จักกันในชื่อพิโกยูเนียนตามคำกล่าวของดร.แอลวอร์เดสนะคะซึ่งเป็นศาสตราจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเออร์ไวน์และอดีตหัวหน้าหน่วยสืบสวนแก๊งที่สำนักงานอัยการเขตออเรนจ์เคานตี้นะคะ18 Street นะคะก่อตั้งขึ้นเนื่องจากแก๊งที่รู้จักกันในชื่อแคลนตันสตรีทค่ะซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในชื่อแคลนตัน14หรือ C14 นั่นเองแก๊งนี้เนี่ยคัดเลือกและยอมรับเฉพาะชาวเม็กซิกันเท่านั้นค่ะการที่แคลนตันสตรีทเนี่ยคัดเลือกสมาชิกมากเกินไปทำให้เยาวชนที่ไม่ใช่ชาวเม็กซิกันและมีพื้นเพเป็นลูกครึ่งก่อตั้งแก๊ง18 Street เนี่ยผู้ก่อตั้งหลายคนนะคะอาศัยอยู่ใกล้หรือบนถนนสายที่18ซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยได้กลายเป็นชื่อของแก๊งนั่นเองค่ะพื้นที่ประวัติศาสตร์ของ18 Street นะคะประกอบด้วยย่านต่างๆ5แห่งในลอสแองเจลิสได้แก่ East Side 18 Street North Side 18 Street South Central 18 Street South Side 18 Streetและ West Side 18 Street ค่ะในแต่ละย่านเนี่ยก็จะมีชื่อเฉพาะเพื่อแยกแยะกลุ่มต่างๆรวมถึงคลิกด้วยนะคะหรือคิริกัสในภาษาสเปนนั่นเองค่ะภายในย่านเหล่านี้นะคะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มเฉพาะจำนวนมากโดยกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่ก็ได้แก่54 King BLVDs 106 Columbia Little Cyclops Pico Locos K-Dubs Diablos Tiny White Nose Babytos Shuttle Park Locos Smiley Drive Alsace Locos Seven และ Broadway ค่ะรวมถึง Wall Street และก็ลิมโพด้วยค่ะก้าวสู่ระดับประเทศ18 Street นะคะเป็นหนึ่งในแก๊งที่สำคัญที่สุดในลอสแองเจลิสค่ะและก็ได้ขยายไปยังสถานที่ต่างๆมากมายนะคะการเติบโตของจำนวนสมาชิกและก็ขอบเขตทางภูมิศาสตร์ดังกล่าวสามารถอธิบายได้จากการที่18 Street เนี่ยเปิดรับสมาชิกจากกลุ่มชาติพันธุ์อื่นนอกเหนือจากชุมชนละตินซึ่งก็ช่วยเพิ่มความน่าดึงดูดใจให้กับเยาวชนเข้าร่วมแก๊งมากขึ้นค่ะการเข้าถึงของ18 Street นะคะได้ขยายออกไปจากลอสแองเจลิสไปยังเมืองต่างๆและเขตชานเมืองทั่วสหรัฐอเมริกาเลยค่ะกลุ่มที่สังกัด18 Street เนี่ยประมาณ200กลุ่มดำเนินการอยู่ทั่วทางแคลิฟอร์เนียตอนใต้รวมทั้งหุบเขาซานเฟอร์นันโดและซานกราเบียนเซาท์เบย์เซาท์ลอสแองเจลิสปิโกยูเนียนก็คือบ้านเกิดเดิมของพวกเขาเองเกิลวูดลินวูดฮันติงตันพาร์ครวมถึงริเวอร์ไซด์และออเรนจ์เคานตี้ด้วยค่ะตามการประเมินภัยคุกคามแก๊งระดับชาติของสำนักงานสอบสวนกลางของ FBI นะคะประจำปี 2011 เนี่ยพบว่า18 Street นะคะมีสถานะอยู่ในหลายรัฐในสหรัฐอเมริการวมถึงแคลิฟอร์เนียโคโลราโดฟลอริดาฮาวายอินเดียนาไอโอวาแมริแลนด์แมสซาชูเซตส์มิสซูรีเนบราสกานิวยอร์กนอร์ทแคโรไลนาออริกอน
เพนซิลเวเนียโรดไอแลนด์เซาท์แคโรไลนาเวอร์จิเนียวอชิงตันและดิสตริกออฟโคลัมเบียค่ะมีรายงานว่าสมาชิกAT Street นะคะจำนวนมากอพยพไปยังเมืองของรัฐต่างๆในสหรัฐอเมริกาค่ะในการดำเนินการดังกล่าวนะคะAT Street ได้สร้างสถานะในระดับประเทศจากการเคลื่อนไหวของสมาชิกAT Street ทำให้สมาชิกของแก๊งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะโดยในปี 2008 นะคะคาดว่ามีสมาชิกประมาณ 30,000 ถึง 50,000 คนในสหรัฐอเมริกาตามการประเมินของสำนักงานพัฒนาการระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกาค่ะก็คือ USAID นั่นเองในอเมริกากลางและก็เม็กซิโกค่ะกิจกรรมของกลุ่มอาชญากรเคยถูกจำกัดขอบเขตเฉพาะในชุมชนท้องถิ่นเท่านั้นค่ะโลกาภิวัตน์เทคโนโลยีการสื่อสารที่ซับซ้อนและรูปแบบการเดินทางได้เอื้อต่อการขยายตัวของกิจกรรมของกลุ่มอาชญากรไปทั่วชุมชนรวมถึงเมืองและก็ประเทศต่างๆด้วยค่ะแก๊งAT Streetนะคะมีทั้งการปรากฏตัวในระดับชาติและก็ข้ามชาติค่ะซึ่งขับเคลื่อนโดยกระแสการอพยพภายในประเทศแล้วก็ข้ามชาติการแพร่กระจายของแก๊งAT Streetข้ามพรมแดนอาจเชื่อมโยงกับนโยบายการย้ายถิ่นฐานของสหรัฐในช่วงทศวรรษ 1990 สหรัฐเพิ่มจำนวนข้อกล่าวหาทางอาญาที่ผู้อยู่อาศัยที่เกิดในต่างประเทศอาจจะถูกในประเทศกลับไปประเทศต้นทางได้ค่ะผ่านพระราชบัญญัติการปฏิรูปผู้อพยพผิดกฎหมายและก็ความรับผิดชอบของผู้อพยพนั่นเองนโยบายการย้ายถิ่นฐานถูกนำไปใช้ในแคลิฟอร์เนียอย่างจริงจังค่ะและสมาชิกแก๊งAT Streetจำนวนมากนะคะที่ถูกจับกุมในขณะนั้นไม่ใช่พลเมืองสหรัฐค่ะส่งผลให้สมาชิกแก๊งAT Streetนะคะจำนวนมากถูกเนรเทศไปยังประเทศต่างๆในละตินอเมริกาเช่นเอลซัลวาดอร์กัวเตมาลาฮอนดูรัสและเม็กซิโกเมื่อสมาชิกแก๊งนะคะเดินทางมาถึงประเทศต้นทางบางคนก็เริ่มสร้างความสัมพันธ์กับเยาวชนในละแวกบ้านของตนค่ะและก็เริ่มขยายจำนวนสมาชิกแก๊งออกไปแม้ว่าAT Streetนะคะจะก่อตั้งขึ้นในสหรัฐอเมริกาแต่สมาชิกส่วนใหญ่ในอเมริกากลางเกิดและก็เติบโตในภูมิภาคนั้นค่ะแก๊งAT Streetนะคะโดยรวมแล้วสามารถถือเป็นแก๊งข้ามชาติได้ค่ะเนื่องจากปรากฏตัวอยู่ในประเทศต่างๆและมีกิจกรรมผิดกฎหมายที่ข้ามพรมแดนนอกจากนี้นะคะนอกสหรัฐอเมริกาแก๊งAT Streetนะคะยังถูกพบในแคนาดาเอลซัลวาดอร์กัวเตมาลาฮอนดูรัสเลบานอนเม็กซิโกเปรูและก็สเปนด้วยค่ะมีปัจจัยเฉพาะตัวในแต่ละประเทศนะคะที่สร้างโอกาสให้สมาชิกแก๊งAT Streetคัดเลือกแล้วก็รับสมัครสมาชิกแก๊งใหม่ค่ะการขาดบริการที่มีให้เยาวชนแล้วก็แนวทางที่รัฐบาลใช้ในการจำกัดแก๊งส่งผลกระทบต่อความสามารถในการคัดเลือกของแก๊งนั่นเองในขณะที่ประเทศต่างๆในอเมริกากลางกำลังฟื้นตัวจากสงครามกลางเมืองและก็ความวุ่นวายอื่นๆค่ะแก๊งAT Streetก็ลงจอดในพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์เพื่อขยายกิจกรรมผิดกฎหมายและสมาชิกเมื่อรัฐบาลในอเมริกากลางตระหนักว่าพวกเขามีปัญหากับแก๊งพวกเขาก็จึงเริ่มสร้างและดำเนินนโยบายเพื่อปราบปรามสมาชิกแก๊งและกิจกรรมผิดกฎหมายของพวกเขาค่ะแคริบันโดซินเก้นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านกิจการละตินอเมริกาจาก Congressional Research Service นะคะได้ให้คำอธิบายที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับนโยบายนี้ค่ะมาโนดูรานะคะภาษาสเปนก็แปลว่ามือที่แน่วแน่นั่นเองเป็นคำที่ใช้เพื่ออธิบายประเภทของนโยบายต่อต้านแก๊งที่เริ่มใช้ครั้งแรกในเอลซัลวาดอร์ฮอนดูรัสและในระดับที่น้อยกว่าก็คือกัวเตมาลาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการและแรงกดดันจากสื่อให้รัฐบาลเหล่านี้ทำอะไรบางอย่างค่ะเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับแก๊งแนวทางมาโนดูรานะคะมักเกี่ยวข้องกับการคุมขังเยาวชนจำนวนมากมักเป็นผู้ที่มีรอยสักที่มองเห็นได้นั่นเองค่ะในข้อหารวมกลุ่มกันอย่างผิดกฎหมายนะคะและก็เพิ่มโทษจำคุกสำหรับสมาชิกแก๊งและอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับแก๊งนั่นเอง
วิธีแก้ปัญหาหลายอย่างที่รัฐบาลเสนอเนี่ยขึ้นอยู่กับการปฏิบัติการของตำรวจและก็ทหารค่ะและทำให้ปัญหาที่รัฐบาลควรจะต้องแก้ไขนั้นเนี่ยเลวร้ายลงในปี 2012 เนี่ยสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาตินะคะประมาณการว่ามีสมาชิกกลุ่มเอทิสติประมาณ 14,000 ถึง 17,000 คนในกัวเตมาลา 8,000 ถึง 10,000 คนในเอลซัลวาดอร์และ 5,000 คนในฮอนดูรัสในบทความของสภากิจการซีกโลกเจสสิก้าฟาเบอร์นะคะได้สรุปพลวัตที่ทำให้มีสมาชิกกลุ่มเอทิสติจำนวนมากในเอลซัลวาดอร์ไว้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะปัจจัยที่ซับซ้อนที่เกี่ยวพันกันหลายประการนะคะเช่นการกีดกันทางสังคมของสมาชิกแก๊งนโยบายที่กำหนดเป้าหมายที่ไม่ชัดเจนในช่วงหลังสงครามและความยากจนและก็ความไม่เท่าเทียมกันที่แพร่กระจายออกไปค่ะล้วนเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดความรุนแรงที่ยังก่อกวนประเทศจนถึงทุกวันนี้นั่นเองแม้ว่านโยบายล่าสุดนะคะจะคำนึงถึงหลายแง่มุมของความขัดแย้งมากขึ้นแต่การที่รัฐบาลสหรัฐและก็เอลซัลวาดอร์เนี่ยกล่าวร้ายแก๊งโดยรวมกลับทำให้ความรุนแรงและความหวาดกลัวในเอลซัลวาดอร์ทวีความรุนแรงมากขึ้นมากกว่าที่จะระงับการนองเลือดที่เกิดขึ้นได้ค่ะวิธีดำเนินการและกิจกรรมผู้ที่สนใจเข้าร่วมแก๊งเอทิสตินะคะสามารถเริ่มต้นได้โดยการถูกตีเป็นเวลา18วินาทีหรือมีส่วนร่วมในการทำผิดกฎหมายบางประเภทที่สมาชิกปัจจุบันกำหนดค่ะแก๊งนี้นะคะประกอบด้วยผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ค่ะผู้หญิงที่จะเข้าร่วมแก๊งได้เนี่ยก็จะมี3ช่องทางนะคะในการจะเข้าก็คือการตีนะคะเป็นเวลา18วินาทีการมีเพศสัมพันธ์กับสมาชิกหลายรายหรือการเป็นแฟนหรือภรรยาของสมาชิกอาจจะทำให้กลายเป็นสมาชิกได้ในระยะยาวค่ะระบบประสาทส่วนกลางของแก๊งประกอบด้วยเวสเตราโนสภาษาสเปนเนี่ยแปลว่าทหารผ่านศึกค่ะของแก๊งเอทิสตินะคะถูกจัดระเบียบเป็นเซลล์กึ่งอิสระเรียกว่ากิลิเกสค่ะแม้ว่าจะมีลำดับชั้นภายในกิลิเกสเนี่ยแต่ไม่มีห่วงโซ่การบังคับบัญชาแบบทหารจากบนลงล่างสำหรับสมาชิกประมาณ10,000 คนทั่วทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกากลางโครงสร้างองค์กรของบาริโอ 18เนี่ยกระจายอำนาจมากกว่าและมีโครงสร้างแนวนอนค่ะวิธีการดำเนินงานและโครงสร้างของเอทิสติเนี่ยนั้นแตกต่างกันออกไปนะคะในแต่ละสถานที่ตัวอย่างเช่นในแคลิฟอร์เนียตอนใต้ค่ะเอทิสติเนี่ยมักจะพักดีต่อกลุ่มมาเฟียเม็กซิกันค่ะซึ่งมีอยู่ในเรือนจำหลายแห่งในแคลิฟอร์เนียกลุ่มเล็กๆจำนวนมากเนี่ยให้ความร่วมมือกับกลุ่มอื่นๆในขณะที่กลุ่มอื่นๆเนี่ยดำเนินการอย่างอิสระอย่างไรก็ตามนะคะในอเมริกากลางเอทิสติเนี่ยดำเนินการแตกต่างกันออกไปค่ะเช่นในฮอนดูรัสผู้นำของบาริโอ 18เรียกว่าโทโรสหรือวัวกระทิงนะคะโดยแต่ละโทโรเนี่ยก็จะมีกิลิกัสอยู่ใต้บังคับบัญชาแล้วก็โฮเมียนะคะจะนำแต่ละคนเนี่ยโดยแต่ละโฮเมียเนี่ยก็จะมีโซดาโดสนะคะก็คือทหารอยู่ใต้บังคับบัญชาหลายคนค่ะโครงสร้างยังถูกแบ่งย่อยลงไปอีกนะคะเป็นสมาชิกที่มีแนวโน้มเป็นไปได้และก็บุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งทั้งหมดนะคะมีภารกิจผิดกฎหมายที่แตกต่างกันเพื่อดำเนินการให้กับแก๊งค่ะความแตกต่างทางวัฒนธรรมมีอิทธิพลต่อการดำเนินงานและก็โครงสร้างของแก๊งในสถานที่ต่างๆค่ะโดยรวมแล้วนะคะโครงสร้างของแก๊งเนี่ยแตกต่างกันไปในเอลซัลวาดอร์กัวเตมาลาและก็ฮอนดูรัสแล้วก็ในอเมริกากลางค่ะศัตรูตัวฉกาจของเอทิสติก็คือ MS-13 ซึ่งทั้งคู่เนี่ยต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจและก็เงินทุนที่ผิดกฎหมายค่ะเอทิสตินั้นเนี่ยค่ะเหนียวแน่นแล้วก็มีวินัยน้อยกว่าและสิ่งนี้นะคะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างและกิจกรรมของเอทิสติหากเรามองไปที่เอลซัลวาดอร์ในปี 2548 เนี่ยเอทิสติแตกออกเป็น2ฝ่ายค่ะก็ได้แก่เลวอรุซิโอนาริออสนะคะก็คือกลุ่มนักปฏิวัติแล้วก็ซูเรอิออสนะคะกลุ่มคนทางใต้ตามที่ดร.พาเมล่าลุยนะคะนักวิจัยหลังปริญญาเอกที่ NYU กล่าวรอยร้าวของเอทิสติในเอลซัลวาดอร์เนี่ยเริ่มต้นขึ้นเนื่องจากข้อพิพาทภายในเกี่ยวกับวิธีการดำเนินการของกลุ่มและแนวทางปฏิบัติที่ควรปฏิบัติตามค่ะ
สิ่งสำคัญก็คือต้องทราบว่าการแยกตัวของเอทิสตีดนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเฉพาะในเอลซัลวาดอร์เท่านั้นในปี 2017 เนี่ยดร. โฮเซ มิเกล ครูซผู้เชี่ยวชาญด้านแก๊งและก็ความรุนแรงในละตินอเมริกาและก็ทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยฟลอริดาอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับแก๊งในเอลซัลวาดอร์เนื้อหาต่อไปนี้ก็อธิบายถึงการสังเกตของพวกเขาเกี่ยวกับโครงสร้างเอลซัลวาดอร์ของถนนเอทิสตีดกลุ่มเอทิสตีดเนี่ยมีโครงสร้างองค์กรที่ไม่ค่อยดีนะค่ะในหลายกรณีเนี่ยเป็นเรื่องยากที่จะกำหนดรูปแบบองค์กรที่เป็นเอกลักษณ์โดยอิงจากคำกล่าวของผู้เชี่ยวชาญที่สัมภาษณ์อย่างไรก็ตามนะคะตามข้อมูลของผู้ให้ข้อมูลบางคนเนี่ยกลุ่มเอทิสตีดนะคะกลุ่มนักปฏิวัติแล้วก็กลุ่มคนทางใต้เนี่ยแบ่งองค์กรของตนออกเป็นกันชาร์ตนะคะก็คือศาลซึ่งดำเนินการในระดับละแวกบ้านและก็ระดับเมืองและติริบุสนะคะก็คือชนเผ่าซึ่งขยายไปถึงระดับภูมิภาคเลยค่ะนอกจากนี้นะคะสมาชิกแก๊งจำนวนมากเนี่ยก็ยังมีส่วนร่วมในกิจกรรมผิดกฎหมายเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพและช่วยส่งเสริมอำนาจและการเข้าถึงของเอทิสตีดกลุ่มคนในเอทิสตีดบางคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการกันโชคทรัพย์เรียกค่าคุ้มครองและสินบนจากสินค้าผิดกฎหมายที่ขายในเขตพื้นที่ของตนค่ะเช่นเดียวกับแก๊งส่วนใหญ่เนี่ยเอทิสตีดนะคะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางอาญาหลายประเภทเช่นการขโมยรถการจี้รถการยิงจากรถการขายยาการค้าอาวุธการกันโชคทรัพย์การข่มขืนการฆาตกรรมและการจ้างวานฆ่าค่ะกิจกรรมดังกล่าวทำให้สมาชิกเอทิสตีดเนี่ยมีวิธีการต่างๆมากมายในการหาเงินค่ะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถทำอาชญากรรมได้อย่างหลากหลายมากขึ้นตามรายงานของสำนักงานปราบปรามยาเสพติดนะคะเอทิสตีดเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีว่ามีความสัมพันธ์ทางธุรกิจกับกลุ่มมาเฟียเม็กซิกันค่ะก็คือลาอีมีองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติของเม็กซิโกก็คือ TCO ค่ะเช่นซินาโลอาคาเทลแล้วก็คาเทลเดอาริสโกนูเอวาเจเนเรเชียหรือพันธมิตรรุ่นใหม่ของฮาริสโกค่ะความสัมพันธ์เหล่านี้นะคะทำให้แก๊งเนี่ยสามารถจัดหาขนส่งและขายยาเสพติดได้ค่ะโดยรวมเนี่ยเอทิสติดได้พัฒนาคุณลักษณะของแก๊งรุ่นที่ 3 เช่นการพัฒนาจากการเป็นองค์กรที่ยึดครองอาณาเขตการผลักดันให้เข้าสู่เครือข่ายยาเสพติดที่กว้างขวางขึ้นค่ะเช่นการขายแล้วก็การจัดจำหน่ายและการขยายขอบเขตของแก๊งไปทั่วโลกนั่นเองอย่างไรก็ตามนะคะขอบเขตและความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มเอทิสตีดกับ TCO ของเม็กซิโกเนี่ยยังคงค่อนข้างอ่อนแอค่ะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มนี้ TCO ของเม็กซิโกส่วนใหญ่เนี่ยสามารถเชื่อมโยงกับเครือข่ายการขนส่งในภูมิภาคได้รายงานปี 2016 โดย Insight Crime และสมาคมเพื่อสังคมที่ยุติธรรมยิ่งขึ้นระบุว่ามีหลักฐานเพียงเล็กน้อยที่บ่งชี้ว่าบาริโอ 18 เนี่ยใกล้จะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับองค์กรค้ายาเสพติดข้ามชาติค่ะก็คือในฮอนดูรัสนั่นเองและก็กลุ่มนี้นะคะยังคงเป็นกลุ่มที่มีรายได้พอประทังชีวิตซึ่งขึ้นอยู่กับการกันโชคทรัพย์และก็ความเต็มใจที่จะใช้ความรุนแรงค่ะอย่างไรก็ตามนะคะความสัมพันธ์เหล่านี้เนี่ยยังสร้างเครือข่ายอาชญากรที่ถูกครอบงำด้วยแรงจูงใจทางการเงินของตลาดยาเสพติดบางชนิดที่ขายและจัดจำหน่ายโดยเอทิสตีดได้แก่เมทแอมเฟตามีนเฮโรอีนทาโคเคนแล้วก็กัญชาค่ะสิ่งสำคัญที่ต้องทราบก็คือตามข้อมูลของ FBI เนี่ยเอทิสตีดมีสมาชิกในกองทัพบกนาวิกโยธินและกองทัพเรือซึ่งอาจสนับสนุนกิจกรรมผิดกฎหมายได้ค่ะเช่นการค้าอาวุธและก็ยาเสพติดหรือเพื่อรับอาวุธและการฝึกการต่อสู้ที่อาจโอนกลับไปยังแก๊งของตนได้ค่ะพันธมิตรแก๊งเอทิสตีนะคะเป็นแก๊งซูเรโยแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ตัวเลข13เพื่ออ้างอิงถึงตัวอักษรตัวที่13ในตัวอักษร M ซึ่งใช้แทนกลุ่มมาเฟียเม็กซิกันที่รู้จักกันในชื่อลาอีมีภาษาสเปนแปลว่าตัวอักษร M ค่ะแก๊งซูเรโยเนี่ยมักจะภักดีต่อลาอีมีดังนั้นเนี่ยนักโทษซูเรโยเนี่ยทั้งหมดในเรือนจำของสหรัฐโดยเฉพาะในแคลิฟอร์เนียจึงเป็นพันธมิตรในเรือนจำแม้จะมีคู่แข่งบ
บนท้องถนนก็ตามดังที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้เนี่ย AT Street มีความสัมพันธ์กับ TCO ของเม็กซิโกอย่างไรก็ตามนะคะความสัมพันธ์นี้อาจผันผวนเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงในตลาดยาและการเปลี่ยนแปลงภายในกลุ่มอาชญากรเหล่านั้นและเครือข่ายที่ผิดกฎหมายของพวกเขาค่ะศัตรูในสหรัฐอเมริกานะคะ AT Street เนี่ยแข่งขันและก็เป็นที่รู้จักในการทะเลาะวิวาทกับแก๊งแอฟริกันอเมริกันและก็ลาตินต่างๆค่ะ AT Street เหนือนะคะแล้วก็ AT Street ใต้เนี่ยศัตรูที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดของแก๊งค่ะก็ได้แก่มาราสวาตูชาก็คือ MS13 นะคะแล้วก็ฟอเรนเซีย13ก็คือ F13 ศัตรูอื่นๆได้แก่แก๊งบรอดนะคะทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแคลิฟอร์เนียตอนใต้ค่ะซึ่งก็เริ่มต้นขึ้นจากความขัดแย้งระหว่าง Black P Stone นะคะกับแก๊งบรอดในลอสแองเจลิสคู่แข่งเพิ่มเติมก็ได้แก่แก๊งซูเรโยต่างๆก็เช่น 44 เช่นเดียวกับแก๊งคริปนะคะไม่กี่แห่งยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยในบริบทของรัฐและก็ประเทศอื่นๆศัตรูของแก๊งก็จะเปลี่ยนไปเมื่อความขัดแย้งในภูมิภาคเนี่ยพัฒนาและก็เปลี่ยนแปลงไปค่ะในอเมริกากลางคู่แข่งหลักของ AT Street เนี่ยก็คือ MS13 นะคะซึ่งก็เป็นคู่แข่งที่โหดร้ายมากค่ะจนสมาชิกที่ถูกคุมขังส่วนใหญ่ของทั้งสองแก๊งเนี่ยถูกคุมขังในสถานที่ที่แยกจากกันค่ะในบริบทของเอลซัลวาดอร์นะคะกลุ่มเรโวลูซิโอนาริออสนะคะแล้วก็กลุ่มซูเรยิออสทั้งสองกลุ่มของถนนสายที่18กำลังทะเลาะกันขณะต่อสู้กับ MS13 ด้วยเช่นกันค่ะคำศัพท์สัญลักษณ์แล้วก็ภาพตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะสมาชิก AT Street เนี่ยได้สะสมวิธีการต่างๆในการเปล่งเสียงเขียนแล้วก็แสดงตัวตนต่อสมาชิกแก๊งวิธีการบางอย่างที่สมาชิกแก๊งเขียนหรือออกเสียงชื่อแก๊งเนี่ยก็ได้แก่ AT Street AT Street XV3 หรือ XVIII ก็คือเลขโรมันแทน18นะคะ99หรือ Double 9ค่ะตัวเลขทั้งสองรวมกันก็ได้เป็น18 666นะคะหรือ Triple 6นะคะตัวเลขทั้งหมดเนี่ยรวมกันได้เป็น18ค่ะ Base นะคะ Core 18 Barrio 18 Mara 18หรือ M18 และ Los Numeros นะคะภาษาสเปนแทนตัวเลขวิธีที่สมาชิก AT Street เนี่ยเขียนหรือออกเสียงชื่อแก๊งเนี่ยขึ้นอยู่กับประเทศค่ะรัฐหรือเมืองที่พวกเขาอาศัยอยู่การเขียนกราฟฟิตี้แล้วก็การอ้างถึงแก๊งยังอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่มต่างๆของแก๊งนะคะสมาชิกกลุ่ม AT Street ยังใช้เสื้อผ้าและรูปภาพหลายชิ้นเพื่อเป็นตัวแทนของกลุ่มเช่นเสื้อกีฬาที่มีหมายเลข18หรือ99และการใช้รูปปีศาจสีน้ำเงินที่มีเขาสมาชิกเนี่ยใช้มือสร้างสัญลักษณ์ของกลุ่มค่ะโดยใช้มือข้างหนึ่งนะคะสร้างเป็นตัวอักษร E แทน 18และมือทั้งสองข้างเนี่ยสร้างเป็นตัวเลข18สัญลักษณ์ของกลุ่มมีการปรับเปลี่ยนหลายแบบและก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะตามสมาชิกแล้วก็แต่ละสถานที่นอกจากนี้นะคะสมาชิกบางคนเนี่ยอาจมีท่าทางมือหรือการเขียนเฉพาะที่อ้างถึงกลุ่มของตนค่ะซึ่งก็ช่วยให้สมาชิกเนี่ยสามารถระบุได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะว่ากำลังสื่อสารกับพันธมิตรหรือศัตรูนะคะบทสรุปบทความนี้นะคะกล่าวถึงการเติบโตและก็การขยายตัวของแก๊ง AT Street ค่ะพร้อมกับแนะนำวิธีการดำเนินการพันธมิตรศัตรูแล้วก็สัญลักษณ์ของแก๊ง AT Street เติบโตจากจุดเริ่มต้นที่เป็นกลุ่มย่อยของแก๊ง Clanton Street นะคะมาเป็นแก๊งแยกตัวในเขต Pico Union และกลายเป็นผู้เล่นหลักในกลุ่มแก๊งในลอสแองเจลิสจากนั้นเนี่ยจึงขยายขอบเขตไปทั่วทั้งประเทศในเอลซัลวาดอร์และก็อเมริกากลางแก๊งนี้เนี่ยยังคงปรับเปลี่ยนตัวเองปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นค่ะบทสุดท้ายบาริโอ18นะคะเป็นเพียงเงาของอดีตในเอลซัลวาดอร์ค่ะโดยสมาชิกมากกว่าครึ่งหนึ่งถูกจำคุกระหว่างการปราบปรามในปี 2022 จนถึง 2023 ตามการประมาณการของตำรวจเมื่อจำนวนสมาชิกลดลงเนี่ยแก๊งนี้ก็จึงยอมสละพื้นที่ยุทธศาสตร์และไม่สามารถดำเนินกิจการเศรษฐกิจที่ก่ออาชญากรรมซึ่งมีความสำคัญต่อการอยู่รอดทางเศรษฐกิจได้อีกต่อไปค่ะการกลับมาอย่างรวดเร็วเนี่ยดูเหมือนจะเป็นความเป็นไปได้ที่ห่างไกลในเอลซัลวาดอร์ค่ะแต่การมีอยู่ของบาริโอ18ในประเทศอื่นๆซึ่งแก๊งนี้ก็ยังคงเป็นกองกำลังอาชญากรที่สำคัญนั้นมีการหยุดชะงักเพียงเล็กน้อยค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวของแก๊งบาริโอ 18 นะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับแก๊งนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะและถ้าใครชอบการเล่าเรื่องของโรสก็สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะและซีรีส์แก๊งอื่นๆเนี่ยก็จะทยอยตามมานะคะทุกคนรอติดตามชมได้และมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ